บกับการกลับมาไทยอีกครั้งในรอบ7ปีวงจากญี่ปุ่นที่เคยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งที่ประเทศจีน Garnidelia 16 กันยายนนี้